นัยไม่ใช่พันธุกรรมแล้วเราจะทำยังไงให้วินัยของเราแข็งแรงพลังงานบางวันของเราไม่เท่ากันการที่เรามี to do list ติดไว้ในชีวิตเนี่ยเป้าหมายของเราเป็นจริงได้มากขึ้นนะคะแค่วันนี้คุณโชว์อัพแค่วันนี้คุณโผล่หน้าเข้าชมรมก็ถือว่าคุณได้พัฒนา 1% แล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ฟังสบายนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นท็อปิกหนึ่งที่มีหลายๆคนถามเราเข้ามาเยอะมากๆแล้วก็ถามกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะคะแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปเป็นแบบแนวสรุปรวมเกี่ยวกับคำนี้ดีๆสักทีก็คือคำถามที่ว่าทำยังไงให้มีวินัยเหมือนหลายๆคนเนี่ยอยากให้แชร์ว่าทำยังไงดีเราถึงจะกลายเป็นคนมีวินัยทำยังไงให้เราสามารถทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นจนจบได้ซึ่งพอเราได้รับคำถามแบบนั้นบ่อยๆเนี่ยในตอนแรกๆเลยนะเราก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่มีวินัยอะไรมากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นฟิลนักกีฬาหรือว่าเก็บตัวอะไรที่เขาเคร่งในการทำวินัยมากๆแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถทำอะไรซ้ำซากซ้ำไปซ้ำมาได้บ่อยๆนี่ก็เลยคิดว่าการมีวินัยหรือว่าการทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่างมันก็สามารถทำได้หลายทางนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์การทำอะไรซ้ำๆซากๆซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคำว่าวินัยในแบบฉบับของเราละกันเพราะเราเชื่อว่าวินัยแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกันอย่างแรกเลยถ้าเกิดแบบเรามาคุยกันเรื่องของคำว่าวินัยรู้สึกว่าคำว่าวินัยเป็นคำอะไรที่ค่อนข้างแข็งแรงแบบเป็นคำที่ดูแข็งแกร่งถ้าเกิดใครที่มีคำว่าวินัยแปะอยู่ติดที่ตัวเนี่ยดูจะเป็นคนที่แบบโหเธอเป็นคนที่เก่งมากเลยเป็นคนที่สามารถฝืนความขี้เกียจฝืนอะไรในตัวก็ได้เพื่อที่จะไปทำสิ่งนั้นแล้วก็สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งนั้นก็เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าคำว่าวินัยคือการทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำในสิ่งที่มันยากได้ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นเนี่ยตอนแรกเราต้องปรับ mindset กันนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนที่ไปฟังพอดแคสต์มานะคะเขาบอกว่าวินัยไม่ใช่พันธุกรรมแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีติดตัวอยู่ในทุกคนอยู่แล้วเราบางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่สามารถทำอะไรหรือเราไม่มีวินัยในตัวเองเลยทำไมเขาเกิดมาแล้วมันดูมีสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่มันน่าตกใจด้วยซ้ำที่จริงๆวินัยมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้วแต่บางทีเราอาจจะเอาวินัยไปทำอะไรแบบผิดที่ผิดทางมันก็เลยไม่ได้เกิดมาเป็นผลประโยชน์จนเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเรามีวินัยนะเราก็เลยมองข้ามมันไปนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นเกมบ่อยๆมีความขยันขันแข็งที่จะเล่นเกมได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ยนี่ก็มีวินัยในตัวเหมือนกันหรือว่าเราเองที่ขยันดู Netflix มากๆที่แบบว่าโอ้โหตาล้าตาปลือแค่ไหนแต่ว่าก็อยากจะกดดูตอนต่อไปอันนี้ก็คือวินัยเหมือนกันตรงเนี้ยมันก็เลยเปลี่ยนคำว่าวินัยเราไปนิดนึงว่าแบบวินัยไม่ใช่การทำก้อนอะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องยากไม่ใช่การที่เราสามารถตื่นตี 5อ่านหนังสือ3ชั่วโมงหรือว่าแบบกินคีนได้7วันหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแอคชั่นก้อนๆแบบนั้นแต่ว่าวินัยตอนนี้ที่นักเข้าใจคือการสร้างระบบอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ง่ายที่สุดและสามารถทำซ้ำได้บ่อยที่สุดเพราะนักก็เคยเหมือนกันที่แบบไปดู YouTube มาแล้วก็เห็นเขาว่าผู้หญิงคนนี้เขาตื่นตี 5เขาไปออกกำลังกายตั้งแต่เช้าตรู่กลับมาทำอาหารเองเก็บบ้านล้างจานอะไรต่างๆแล้วก็มานั่งทำคลิปคอนเทนต์อะไรได้แบบลื่นปลื้ดรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีวินัยมากๆซึ่งมันก็ใช่เขามีวินัยจริงๆแต่ว่านัดเอาแพทเทิร์นแอคชั่นตรงนั้นของเขามาลอกหมดเลยเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราลอกชีวิตของคนเนี้ยมันจะทำให้เราเป็นคนมีวินัยสรุปว่าทำไม่ได้สักอย่างแล้วก็รู้สึกไปเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีวินัยแล้วก็คงไม่เหมาะกับการจะทำอะไรแบบนี้เพราะมันยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้หญิงที่เราไปดู YouTube มาแล้วเห็นเขาทำได้อันนั้นเขาสร้างระบบประจำตัวเขาอยู่ที่ทำให้เขาสามารถทำแบบนั้นแบบตื่นตี 5ไปออกกำลังกายปึ้งได้แบบทำอย่างนี้ได้เป็นปกติวิสัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะสร้างวินัยเราก็ต้องสร้างระบบให้ดีพูดง่ายๆเลยก็คือเราอยากทำอะไรเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันง่ายที่สุดเพื่อที่จะทำได้สำเร็จหรือในทางกลับกันถ้าเกิดเราอยากจะฝึกวินัยงดอะไรสักอย่างเราก็ต้องทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ยากที่สุดอย่างเช่นนัดอยากจะฝึกวินัยเกี่ยวกับการงดจอเพราะฉะนั้นนัดก็ต้องสร้างระบบอะไรก็ได้ที่จะทำให้การเล่นโทรศัพท์มันยากขึ้นอย่างเช่นนัดอาจจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้อีกห้องนึงแล้วก็กลับมานอนห้องตัวเองมันก็จะมีความขี้เกียจเดินไปเล่นนะคะมันก็จะงดจอได้ง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ย
มันคือการสร้างระบบแล้วเราจะเริ่มยังไงดีเพื่อที่จะฝึกวินัยแล้วก็สร้างระบบประจำตัวทิปแรกที่นัดลองทำแล้วดีมากๆนะคะก็คือเริ่มทีละน้อยการที่เราจะฝึกวินัยอะไรบางอย่างหรือว่าเราอยากจะสร้างระบบทำอะไรซ้ำๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรเริ่มจากสิ่งที่มันยากเกินไปอย่างเช่นนัดเคยรู้สึกว่าในการออกกำลังกายคาร์ดิโอตามคลิปครั้งแรกอะไรเงี้ยเนี่ยแบบเอาไปเลยฉันอยากผอมเร็วๆก็เลยเขียนตารางไว้เลยว่าเอาละใน5วันจันทร์ถึงศุกร์ฉันจะออกกำลังกายคาร์ดิโอ60นาทีตามคลิปใน YouTube ฉันจะต้องทำได้ฉันกำลังไฟแรงฉันก็เลยตั้งเป้าแบบนี้ไปเลยจ้าสรุปว่า2 วันก็เลิกเพราะมันเหนื่อยมากคือมันเหนื่อยมากเหนื่อยจนรู้สึกร่างกายเป็นทุกข์แล้วก็เหมือนร่างกายจำได้ว่าสิ่งนี้มันทรมานร่างกายเหลือเกินฉันไม่อยากจะกลับไปทำมันอีกเพราะฉะนั้นพอไปถึงวันที่3อ่ะนายก็รู้สึกว่าน่าทำสิ่งนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วก็กลับมารู้สึกแย่กับตัวเองว่าเราเป็นคนที่ช่างไม่เอาซะเลยเพราะฉะนั้นการที่เราตั้งแอคชั่นหรือว่าตั้งวินัยประจำวันให้มันโอเวอร์เกินไปหรือว่ามากเกินกว่าที่เราเคยฝึกมาเนี่ยมันจะทำให้มันสามารถทำได้ยากแน่นอนว่าเราทำครั้งแรกมันต้องยากอยู่แล้วก็ยิ่งทำยากๆตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะคือร่างกายเราฉลาดนะร่างกายเราจะจำสมองเราจะจำความเหนื่อยของตัวเองเราจะจำความทุกข์ความไม่ชอบของเราณตรงนั้นน่ะได้อย่างแน่นแฟ้นแล้วมันจะทำให้ในครั้งต่อๆไปเราไม่ได้มีกระจิกกระใจที่จะรู้สึกอยากทำมันซ้ำอีกแล้วเพราะว่าเราเริ่มไปซะแบบยากสุดโต่งแต่ว่าถ้าเกิดเราเริ่มทีละน้อยอย่างเช่นเราอาจจะเริ่มออกกำลังกายจากวันละ10นาทีทำอย่างนี้ซ้ำไปสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอาทิตย์หน้าค่อยเพิ่มเป็นแบบวันละ20นาทีอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเพิ่มสเกลเข้าไปร่างกายเราจะค่อยๆปรับตัวร่างกายเราจะค่อยๆได้ทำความรู้จักกับความเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นแล้วแบบมันจะเริ่มรู้สึกดีมากขึ้นว่าเนี่ย10นาทีเราทำได้10นาทีวันที่2เราก็ทำได้วันที่3เราก็ยังทำได้อยู่เพราะฉะนั้นวันต่อไปเราก็ต้องทำได้สิร่างกายมันจะมีแกะเชื่อมโยงความรู้สึกดีบางอย่างจากการที่เราเริ่มทีละน้อยนะคะเพราะฉะนั้นการเริ่มทีละน้อยเป็นการฝึกวินัยที่ดีและยั่งยืนมากไม่ว่าจะเป้าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการฝึกเรียนฝึกอ่านหนังสือจะท่องคำศัพท์หรือว่าออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักอะไรก็ตามแต่ควรค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากง่ายที่สุดถ้าเกิดวันไหนที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราชินแล้วเราจะมีความอยากเพิ่มจำนวนหรือว่าปริมาณที่อยากทำเพิ่มขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติแล้วมันจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่ฝืนแบบสักพักหนึ่งถ้าทุกคนออกกำลังกาย10นาทีทุกวันไปสัก3อาทิตย์เดี๋ยวพออาทิตย์ที่4เราจะเริ่มคันตัวแล้วแหละว่าแบบ10นาทีมันง่ายไปสำหรับฉันแล้วไหนขอลองเพิ่มเป็น15นาทีหรือว่า20นาทีสิอย่างเงี้ยมันจะมีความพัฒนาแบบเป็นธรรมชาติมันจะไม่รู้สึกหักโหมมันจะไม่รู้สึกกัดฟันนี่แหละการเริ่มทีละน้อยก็เป็นการสร้างวินัยเบื้องต้นที่ดีมากๆเลยโอเคตอนนี้เราเข้าใจเรื่องการสร้างวินัยเบื้องต้นแล้วว่าเราต้องทำทีละน้อยใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงให้วินัยของเราแข็งแรงคือปัญหาของเราบางทีคือเราเริ่มต้นทำได้แต่ว่าเราทำมันไม่จบเราทำได้แค่นิดๆหน่อยๆเองทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วจะทำยังไงให้มันแข็งแรงนะคะจากที่ลองปรับมารู้สึกว่าการที่วินัยของเราจะแข็งแรงและสามารถทำซ้ำไปได้ตลอดคือเราจะต้องคอยสังเกตตัวเองจริงการสังเกตตัวเองเป็นการสร้างระบบส่วนตัวเป็นการเพิ่มสูตรเฉพาะตัวของตัวเองที่จะสร้างวินัยได้ดียั่งยืนและแข็งแรงมากๆน่าจะเล่าเป็นไทม์ไลน์ตัวเองให้ฟังนะคะเป็นเคสที่แบบเจอมาแล้วหลายปีก็คือนัทเนี่ยช่วงเดือนมกราจะเป็นคนที่รู้สึกว่าไฟแรงในการออกกำลังกายมากรู้สึกอยากจะไปสมัครยิมรู้สึกว่าคอร์สยิมที่ฉันสมัครไปตอนเดือนมกราเนี่ยจะต้องถูกใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าฉันตั้งไว้แล้วว่าจะไปออกกำลังกายทุกวันนี่ก็จะตั้งใจไว้แล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแต่สรุปว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะคะเจ้าปรากฏการณ์เดือนมกราเข้ายิมเนี่ยเป็นอะไรที่เสียตังค์โดยใช่เหตุมากเพราะนัทไม่เคยไปใช้บริการอย่างคุ้มค่ากับสถานที่ประเภทยิมนี้เลยยกตัวอย่างพิลาทิสอย่างเงี้ยนัดสมัครไว้10ครั้งสามารถเล่นได้ครึ่งปีนัดไปเล่นทั้งหมด2ครั้ง8ครั้งสูญสลายหายไปเลยนัดก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วทำไมเราถึงแบบไม่ไฟแรงเหมือนตอนแรกทำไมวินัยเรามันถึงจางไปได้ง่ายขนาดนั้นอะไรคืออุปสรรคต่อวินัยที่เราต้องการจะทำนัดก็เลยสังเกตตัวเองนะคะ
แล้วก็มาได้ข้อสรุปว่าคือด้วยความที่พื้นเพที่อยู่อาศัยของรัฐเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้กับอะไรเลยสักอย่างการที่เราจะไปห้างไปยิมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการขับรถซึ่งเลขนาทีของการขับรถเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ15 ถึง 30 นาทีแล้วสมมุติอยู่ในกรุงเทพเงี้ยไม่ว่าจะใกล้แค่ไหนนะแต่ว่าก็ต้องขับรถฝ่ารถติดเพื่อไปยิมอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ทุกครั้งที่นัทตัดสินใจว่านัทจะไม่ไปยิมเนี่ยมันเจออุปสรรคสภาพแวดล้อมตรงเนี้ยที่นัทชอบเอามาอ้างกับตัวเองว่ารถมันติดมันจะเสียเวลาครึ่งชั่วโมงขาไปครึ่งชั่วโมงขากลับก็ตั้ง1 ชั่วโมงแล้วนะไม่เสียดายเวลาหรอแต่แทนที่จะมาออกที่บ้านก็กลายเป็นว่าไม่ออกเลยแล้วมันก็กลายเป็นข้อสรุปแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้มีอุปสรรคตรงนี้นัทก็เลยสมัครแอปพลิเคชันแล้วก็ออกที่บ้านแบบอย่างเช่นแอป MadFit หรือว่าไปสมัคร Membership คนออกกำลังกายพิลาทิสอะไรต่างๆแล้วนัทก็ซื้ออุปกรณ์มาเล่นที่บ้านให้บ้านกลายเป็นยิมมินิเล็กๆอันนึงของเราไปเลยก็เลยเปลี่ยนได้แล้วก็คือเราจะไม่ไปสมัครยิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีข้ออ้างหรืออุปสรรคเกี่ยวกับแบบเรื่องการเดินทางอีกแล้วซึ่งมันก็ทำให้เราออกกำลังกายได้มากขึ้นจริงๆแล้วเราก็ยังได้สังเกตต่อไปว่านัทเนี่ยปกติจะเป็นคนออกกำลังกายตอนเย็นนะคะแต่ว่าช่วงตอนเย็นบ่อยครั้งมากที่เราสกิปการออกกำลังกายออกไปวันอื่นนัทก็เลยมานั่งสังเกตตัวเองว่าทำไมชอบสกิปจังเลยการออกกำลังกายเนี่ยตอนเย็นเพราะว่านัทจะเป็นคนทำงานช่วงบ่ายใช่ไหมคะอยู่หน้าคอมแล้วเราจะมีความพะวงกับงานที่เราทำค้างไว้ตอนบ่ายจนมันเลยมาถึงเย็นแล้วมันยังไม่เสร็จในใจเราก็เลยรู้สึกว่างานชิ้นที่เรากำลังนั่งทำมาตั้งหลายชั่วโมงมันยังไม่เสร็จเราเลยยังไม่อยากไปออกกำลังกายเพราะเราอยากทำงานให้เสร็จก่อนแล้วแบบพอทำงานเสร็จแล้วปุ๊บนัทจะลงมาออกกำลังกายช่วงที่จะลงมาออกตรงนั้นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่พอดีกับแม่กับน้องสาวกลับมาที่บ้านพอดีแล้วก็จะมาตั้งโต๊ะกินข้าวกันผลสรุปก็คือใส่ชุดออกกำลังกายลงมาเพื่อกินข้าวเลยเพราะฉะนั้นพอเจอตรงนี้แล้วนัทก็เลยต้องปรับอีกรอบว่าโอเคในเมื่อตอนเย็นเรามีอุปสรรคทั้งตัวเราเองแล้วก็อุปสรรคอยากกินข้าวกับครอบครัวตอนเย็นใช่ไหมนัทก็เลยปรับจากการออกกำลังกายที่บ้านตอนเย็นไปออกตอนเช้าแทนทำเป็นอย่างแรกของวันเพราะว่าอย่างแรกของวันเรายังไม่มีงานให้ทำอะไรเลยสักอย่างแล้วแบบแม่กับน้องสาวก็ยังไม่ตื่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอุปสรรคหรือว่าไม่มีอะไรที่เราจะต้องมายึกยักอะไรเลยสักอย่างออกไปเลยตอนเช้าสรุปว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเป็นสิ่งที่นัทสามารถทำได้บ่อยที่สุดสกิปน้อยมากนี่แหละนัทก็เลยเจอรูทีนการออกกำลังกายประจำตัวนะคะว่านันย้ายมาออกตอนเช้าแล้วกันคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆตามผลวิจัยการออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นอันไหนให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ากันแต่ตอนเนี้ยการออกตอนเช้าสำหรับนัทเวิร์กมากมันคือการปรุงรสที่ทำให้เราสามารถทำซ้ำทำซากได้แบบที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปไม่ต้องฝืนตัวเองมากเกินไปนัทก็เลยคิดว่านี่แหละคือการสร้างระบบจากการสังเกตตัวเองจนมันเกิดเป็นวินัยที่เราทำซ้ำได้บ่อยๆมันไม่ใช่อะไรที่แบบเราต้องตื่นตี 5ทุกวันเราจะต้องออกกำลังกายตอนเช้าเท่านั้นต้องออกตอนเย็นเท่านั้นจะต้องแบบคิดงานตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะนัทคิดว่ามันระบบที่มันเวิร์กกับเราไม่มีอะไรตายตัวหรอกเพราะว่าเรานอนกันคนละเวลาเราตื่นกันคนละเวลาประเภทงานที่เราทำก็ไม่ได้เหมือนกันซะไปหมดทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพลังงานการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนัทก็เลยคิดว่ามันไม่มีวิธีไหนที่ถูกต้องที่สุดแต่ว่ามันจะมีวิธีไหนที่เราจะปรับให้เข้ากับตัวเองที่สุดแล้วมันสามารถทำให้เราทำซ้ำทำซากได้แบบที่ไม่ฝืนใจตัวเองเกินไปจริงๆเรื่องนี้เป็นการคุยที่สนุกนะคะเพราะว่านัทก็ชอบหาวิธีที่แบบจะทำยังไงให้ตัวเองสามารถทำสิ่งนี้ซ้ำๆซากๆได้เหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าโอเคพอทุกคนเริ่มมี mindset เกี่ยวกับคำว่าวินัยการสร้างระบบอะไรมากขึ้นแล้วเราสังเกตตัวเองแล้วเราก็ทำมาได้เรื่อยๆแต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่เราจะเจอกับดักที่มันจะดับวินัยของเรานั่นก็เชื่อว่าใครๆก็เจอแล้วมันก็จะเจอเรื่อยๆระหว่างทางนะคะกับดักอันที่1เลยก็คือถ้าไม่ได้ทำแค่1วันก็ลื้อมันทิ้งไปซะเลย เคยเป็นไหมเคยรู้สึกไหมนัดโอ้โหเป็นบ่อยมากคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แหละวันนั้นเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้เราก็จะนอยมากเราจะรู้สึกหัวฟัดหัวเวียงรู้สึกว่าแบบทำไมฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคนไม่เอาไหนเลยอุตส่าห์ทำมาได้ตั้งนานแต่ว่าทำไมวันนี้ถึงทำไม่ได้เป็นคนที่ไม่เก่งเลยนะและแบบเนี้ยจะทำเป้าหมายให้เป็นจริงได้หรอคือคุยกับตัวเองแย่มากแล้วก็มาสรุปไปเลยว่าฉันไม่ทำแหละจบไปดื้อๆอย่างนั้นเลยเราต้องมาปรับกันใหม่ในเรื่องของคำว่าสม่ำเสมอการทำอะไรสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกวันให้เหมือนเดิมเ
เป๊ะๆเราอาจจะคิดว่าใน7วันใน1อาทิตย์เนี่ยเราจะต้องทำทุกอย่างให้เต็ม100คะแนนทุกวันเลยทุกอย่างจะต้องเป๊ะเหมือนกันทั้งหมดนัทจะต้องออกกำลังกาย60นาทีเหมือนกันทั้งหมดทั้ง7วันแบบเนี้ยนัทเคยคิดอย่างเงี้ยนัทรู้สึกว่ามันติด perfectionist เกินไปคือคนอะไรจะ perfect ขนาดนั้นที่จะอยากตื่นมาออกกำลังกายได้แบบ60นาทีตั้ง7วันน่ะคุณเป็นหุ่นยนต์หรอหรือเป็น Chat GPT เราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่บางวันเราอาจจะมีพลังงานเยอะบางวันเราอาจจะมีพลังงานน้อยซึ่งความสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีพลัง100เต็มในทั้ง7วันก็ได้ความสม่ำเสมอหมายถึงว่าใน7วันเนี้ยแค่คุณโชว์อัพอะเหมือนแบบโผล่หน้าเข้าชมรมอะแต่ว่าจะเข้าชมรมแล้วทำมากทำน้อยแต่คือยังไงคุณก็โผล่หน้าเข้าไปอันนี้คือความสม่ำเสมอไม่ว่าชมรมนั้นจะเป็นแบบอย่างเช่นเป็นชมรมออกกำลังกายเป็นชมรมการออมเงินเป็นชมรมอยากปั้นช่องคอนเทนต์หรือว่าเป็นชมรมฝึกภาษาอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเข้าชมรมวันจันทร์แล้วก็ท่องคำให้ได้ 1,000 คำตั้งแต่จันทร์ทุกวันต่อจากเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วที่บางวันเรารู้สึกเหนื่อยอยู่ดีเราอาจจะป่วยอยู่ดีเราอาจจะรู้สึกรถติดแล้วหงุดหงิดเราอาจจะกินข้าวช้าเราอาจจะโดนหัวหน้าว่าหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ energy แต่ละวันมันสวิงไปสวิงมาเรากำหนดไม่ได้ว่าเราจะ 100% ทุกวันขนาดนั้นวันจันทร์อาจจะรู้สึก 10% วันที่2อาจจะรู้สึก 20% วันที่3อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้เยอะมากใส่ไปเลยพลังงาน100คะแนนเต็มคือเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนที่เราจะ low หรือว่าเราจะ high energyเหมือนสาวๆทุกคนตอนที่เป็นประจำเดือนอะรู้สึกว่าโอ้โห low energy มากไม่อยากจะขยับไม่อยากจะทำอะไรเลยสักอย่างช่วงวันแรกที่เราเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบโอ้โหไม่อยากขยับอะไรเลยเหมือนกัน energy วันนั้นต่ำมากแต่ว่าถ้าเกิดวันนั้นมันเป็นวันที่เราจะต้องมีคอนเทนต์ลงอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะหาคอนเทนต์อะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องไปยืนถ่ายก็เลยกลายเป็นว่านัดนอนตัดต่ออยู่ในโทรศัพท์แล้วก็นอนผึ่งท้องอยู่ตรงโซฟาเนี่ยแหละมันก็เป็นการทำงานแบบ low energy ดีแต่อย่างน้อยเราก็ได้งานความสม่ำเสมอคือการโผล่หน้าเข้าไปแต่ว่าจะทำได้เยอะหรือน้อยอย่างน้อยคุณก็โผล่หน้าเข้าไปอันนี้แหละคือความสม่ำเสมอต่อไปนะคะกับดักข้อที่2คือกับดักประโยคที่ว่าทำแล้วไม่เห็นผลสักทีโอ้คำว่าไม่เห็นผลสักทีเป็นแบบกับดักที่ทำให้วินัยของเราค่อยๆหายค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เข้าใจนะว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างนึงเราก็อยากทำให้มันเห็นผลทันทีอ่ะมันก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้สังคมโซเชียลต่างๆปลูกฝังให้เราได้รับความสุขในทันทีสมมุติว่าถ้าเกิดนัดกำลังเบื่ออยู่แล้วรู้สึกว่าทำยังไงดีเบื่อจังเลยอยากจะได้รับความสุขเพิ่มขึ้นเราสามารถหาความสุขอันเนี้ยได้จากการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น TikTokได้ในทันทีเลยมันเป็นความสุขแบบ fast track แบบฟาสต์ฟู้ดที่สุดที่เราเสพเรากินเราอะไรเงี้ยทุกวันน่ะมันอาจจะทำให้เราอะรู้สึกโดยที่เราไม่ตั้งใจว่าความสุขจะต้องไวอยากได้อะไรก็จะต้องได้เลยทันทีเหมือนที่เขาเรียกว่า easy dopamine อะมันก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกในเรื่องอื่นๆตามไปด้วยอย่างเช่นรู้สึกว่าออกกำลังกายวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็ต้องผอมแล้วสิ หรือแบบออมเงินอาทิตย์นึงก็ต้องมีเงินเก็บเยอะแล้วสิหรืออะไรประมาณนี้มันไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะเราเสพ easy dopamine กันง่ายในยุคสมัยนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำให้วินัยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถแบบทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีคำว่าทำแล้วไม่เห็นผลสักทีเอามาตัดเราออกอะคือเราต้องฝึกความคิดที่ว่าเราลงทุนเพื่อผลระยะยาวเพราะตอนนี้ทุกอย่างที่นัดได้มามันเป็นระยะสั้นหมดเลยการเล่น TikTok การแบบหิวและกินโดยที่ไม่รอว่านั่นคือมื้ออะไรนี่ก็คือระยะสั้นหมดเลยเราจะต้องฝึกนิสัยการลงทุนเพื่อผลระยะยาวบ้างซึ่งการฝึกตรงนี้เป็นการฝึกที่เอาจริงก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะแต่ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรที่จะทำให้เราสามารถลด easy dopamine ลงไปได้มันจะต้องเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่ได้รับความสุขเร็วจนเกินไปอ่ะอย่างเช่นการอ่านหนังสือ คือเอาจริงๆถ้าเราจะรู้เนื้อหาหนังสือทั้งหมดแล้วก็ได้ประโยชน์จากเขาแบบเต็มที่ที่สุดคือเราจะต้องอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายให้จบก่อนนะคะมันจะต้องผ่านการอ่านหลายหน้ามันจะต้องอยู่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็ค่อยๆย่อยไปทีละหน้าตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายเราถึงจะได้รับประโยชน์ได้รับความฟินหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่นานมากๆหรือว่าแบบถ้าเกิดตอนไหนที่นั่งทำงานเงียบๆแล้วเบื่อมากเงี้ยก็จะอดทนกัดฟันไม่ไปเปิดซีรีส์ไม่เปิดข่าวไม่เปิดโหนกระแสดูอะไรทั้งนั้นเพราะว่าจะฝึกเราจะต้องฝึกได้รับความสุขให้ช้าลงหน่อยแล้วนั้นก็ฝึกอย่างเงี้ยวนไปวนมาจนตอนนี้ทำงานแล้วแบบไม่ได้เปิดทีวีไม่ได้เปิดเพลงนั่นก็โอเคสามารถทำงานได้แล้วก็รู้สึกว่าโฟกัสดี
แล้วพอเราแบบลด easy dopamine ได้อะสิ่งที่มันจะมาแทนที่คือเรารู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่มีความอดทนกับความน่าเบื่อได้นานขึ้นมันจะทำให้เราสามารถทำอะไรซ้ำซากได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำอะไรซ้ำซากของนัดไปเรื่อยๆแบบที่ยังไม่เห็นผลน่ะนัดรู้สึกว่านัดโอเคมากเพราะว่าเราจะหวังผลระยะยาวได้เก่งขึ้นอย่างเช่นออกกำลังกายอ่ะคือนัดหวังผลระยะยาวไปเลยว่า 2-3 เดือนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกออกไปเลยครึ่งปีแล้วค่อยไปดูว่าแบบหุ่นเราเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ออกไปเลยหรืออีกแบบฝึกหัดนึงที่จะทำให้เราเป็นคนหวังผลระยะยาวได้เก่งขึ้นก็คือเราจะต้องหาหลักฐานอะไรสักอย่างมายื่นให้ตัวเองดูได้ว่าเนี่ยเห็นไหมผลของการรอคอยหรือว่าเนี่ยเธอรอระยะยาวทำซ้ำแล้วมันแบบผลระยะยาวมันได้แบบนี้นะอย่างเช่นรักษาสิวไม่มีทางที่บีบสิวทาครีมวันเดียวแล้วพรุ่งนี้น่าจะเกลี้ยงได้นั้นรักษาสิวพรเกษมมาตั้งแบบปีกว่าน่าจะกลับมาเกลี้ยงกระบวนการกดสิวนะก็ต้องไปกดทุกเดือนเหมือนกันมันต้องทำซ้ำบ่อยๆถึงจะเกลี้ยงหรืออาจจะเป็นหยอดเซรั่มผมตรงเนี้ยหยอดเซรั่มให้ผมขึ้นหยอดวันเดียวหัวมันไม่หายล้านหรอก เราก็ต้องอดทนหยอดซ้ำหยอดไปเรื่อยๆจนนัดหยอดไป4 ขวดใช้เวลาไปตั้งครึ่งปีกว่ารู้สึกว่าผมตรงเนี้ยเราจะแบบมีความดกดำมากขึ้นมันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นนัดก็เลยเอาเจ้าหลักฐานชิ้นเนี้ยมายื่นใส่ตัวเองว่าไม่มีอะไรเห็นผลเร็วขนาดนั้นหรอกอดทนรอซะแล้วก็ทำซ้ำต่อไปส่วนต่อไปจะเป็นเทคนิคประจำตัวที่นัดปรุงรสแล้วสังเกตตัวเองแล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นวิธีการสร้างวินัยหรือว่าระบบการทำซ้ำของเราที่มันทำได้ง่ายมากๆนะคะอย่างแรกเลยคือนัดชอบเขียนแพลนเนอร์การเขียนแพลนเนอร์เป็นตัวสร้างวินัยหรือว่าสร้างระบบการทำซ้ำของนัดได้ดีอันหนึ่งมากๆคือเวลานัดเขียนแพลนเนอร์นัดเขียนล่วงหน้าเป็นเดือนหรือว่า2 เดือนอย่างเงี้ยค่ะเพราะนัดรู้สึกว่าพอเราใช้ชีวิตจนไปถึงวันนั้นจริงๆอ่ะเราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะว่าวันนี้เราต้องทำอะไรเพราะเราวางแผนไว้หมดแล้วมันจะเป็นประจำทุกสัปดาห์ก็คือในทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยนัดจะมานั่งวางแผนว่าสัปดาห์ถัดไปนัดจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งวิธีการวางแผนของนัดคือเราจะวางแผนแบบย้อนขึ้นนะคะย้อนขึ้นก็คือเราจะดูเป็นหลักว่าวันไหนเราต้องโพสต์งานอะไรบ้างอย่างเช่นวันเสาร์ที่นัดมีโพสต์ YouTube เป็นหลักเนาะอย่างเช่นอาจจะเป็นโพสต์พอดแคสต์คลิปนี้เราก็จะเขียนวันเสาร์ไว้ก่อนเป็นอันแรกแล้วก็ค่อยวางแผนแบบย้อนขึ้นว่าโอเคในเมื่อเราจะลงคลิปนี้วันเสาร์แล้วเราจะต้องเขียนสตอรี่บอร์ดวันไหนโอเคสตอรี่บอร์ดวันจันทร์แล้วถ่ายวันไหนวันอังคารแล้วตัดต่อวันไหนอาจจะเป็นพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขียนย้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นในวันถัดไปพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันจันทร์เราก็จะสามารถไปทำทุกอย่างตามที่เราเขียนและวางแผนไว้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรดีเพราะเราคุยกับตัวเองไปแล้วเราประชุมกันไปแล้วเราไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่าเราจะทำอะไร1 2 3 4ซึ่งการใช้ชีวิตของนัดมันจะง่ายมากเพราะว่าเราก็ทำตามที่เขียนไปเรื่อยๆแฮปปี้ถ้าเกิดนั้นไม่เขียนแพลนเนอร์นะก็คงมาตบตีกับตัวเองทุกวันว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเทคนิคข้อที่2นะคะก็คือให้กำหนดค่าเฉลี่ยตรงกลางแล้วก็ขั้นต่ำไว้อันนี้จะไปอิงกับเรื่องพลังงานบางวันของเราไม่เท่ากันบางทีพลังงานเราก็เยอะบางทีพลังงานเราก็ต่ำโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนั้นเราจะมี energy ยังไงก็ตามเราจะต้องมีค่าเฉลี่ยตรงกลางถ้าเปรียบเทียบให้ง่ายๆอาจจะอิงเรื่องออกกำลังกายอีกก็ได้สมมตินัดวางแผนไว้ว่าการออกกำลังกายของนัดจะอยู่ที่30 นาทีเป็นค่าเฉลี่ยปกติเพราะฉะนั้นตอนที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเราก็จะมาอิงจากระดับว่าแบบโอเคถ้าเกิดระดับพลังงานของเราโอเคนะเรายังทำไหวเราก็จะไปออกกำลังกาย30 นาทีแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยมากๆแต่ว่าถ้าวันนั้นเป็นวันออกกำลังกายเราก็จะแบบไม่ได้บังคับตัวเองที่ต้องออก30แต่เราจะมีเส้นข้างล่างที่เป็นเส้นขั้นต่ำเอาไว้อีกอันนึงด้วยมีไว้เผื่อสำหรับวันที่พลังงานต่ำโดยไม่รู้ตัวก็คืออย่างเช่นวันนี้ที่เราเขียนไว้ว่าเราจะออก30 นาทีแต่ว่าเราเหนื่อยมากฝนตกรถติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดก็เลยเขียนขั้นต่ำไว้ว่าโอเค30ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยที่สุดขั้นต่ำเส้นตรงเนี้ยขอสัก10 นาทีได้ไหมเราก็จะไปออกกำลังกาย10 นาทีนะคะกลับกันเหมือนกันถ้าเกิดวันไหนรู้สึกว่าวันนี้ว่างผิดปกติมีแรงเหลือเฟือมากๆเลยทุกอย่างราบรื่นเราก็อาจจะสามารถออกกำลังกาย60 นาทีก็ได้ที่มันมากกว่าค่าเฉลี่ยตรงกลาง30 นาทีถ้าเกิดวันนั้นเรามีพลังงานเหลือเฟือก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่อย่างน้อยไม่ว่าคุณจะอยู่สเกลพลังงานไหนไม่ว่าจะออก60ได้ออก30ได้หรือว่าขั้นต่ำ10 นาทีได้อย่างน้อยคุณก็โผล่หน้าเข้าชมรมนี่แหละค่ะ
วินัยหรือถ้าเกิดสมมติเทียบตัวอย่างกับการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเราเอาตรงกลางไว้เป็นว่าเราจะอ่านให้ได้สัก50 หน้าแต่ถ้าไปเจออะไรมาก็ไม่รู้แบบเหนื่อยมากแต่ก็วันนี้เป็นวันอ่านหนังสือที่เราตั้งใจไว้ก็เขียนขั้นต่ำไว้ด้วยว่าถ้าเกิดเหนื่อยจริงๆก็อย่างน้อย10 หน้าละกันอย่าไม่อ่านไปเลยแล้วเดี๋ยววันไหนเรามีแรงเราก็อาจจะอ่านเกิน50 หน้าไปเองอาจจะได้100 หน้าไปเลยก็ได้ถ้าเกิดแบบบทนั้นมาสนุกแล้วเอาจริงๆนะใช้ชีวิตแบบนี้ไปไอ้เจ้าค่าเฉลี่ยทั้งหลายที่เรามีพลังงานขึ้นอยู่ตรงกลางหรือว่าลดลงเดี๋ยวมันก็ถัวเฉลี่ยให้เราได้อยู่เส้นตรงกลางเองนั่นแหละซึ่งรู้สึกว่าวิธีการที่เรากำหนดบาร์ตรงกลางกับบาร์ขั้นต่ำข้างล่างมันจะทำให้มันเป็นความใจดีกับตัวเองอย่างหนึ่งว่าแบบเราก็เข้าใจสถานการณ์ของเธอนะแต่อย่างน้อยเราก็ยังให้เกียรติกับวินัยที่เราตั้งไว้แล้วก็โผล่หน้าเข้าชมรมอยู่ดีเทคนิคข้อที่3นะคะเราจำไว้ขึ้นใจเลยว่า discipline is confidence วินัยคือความมั่นใจบางทีเราจะรู้สึกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งเป้าไว้นะว่าเราจะออกกำลังกายแล้วแบบหุ่นสวยน้ำหนักลดเท่านี้เราจะรู้สึกมั่นใจได้เต็มร้อยตอนที่เราไปน้ำหนักลดแล้วเป้ามันสำเร็จแล้วตอนนั้นหุ่นเราสวยแล้วมันก็รู้สึกได้ค่ะแต่ว่าเอาจริงๆระหว่างทางนั้นที่เราออกกำลังกายมา 3-4 เดือนเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเราจะไม่ชมตัวเองเราจะไม่ภูมิใจตัวเองกับตรงนี้เหรอเราจะรอไปชมตัวเองตอนที่เป้ามันสำเร็จอย่างเดียวเหรอรู้สึกว่าวิธีนี้ก็เคยทำแต่ว่ามันจะทำให้เราเสียกำลังใจระหว่างทางได้ค่อนข้างง่ายนะคะเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบแค่วันนี้คุณโชว์อัพแค่วันนี้คุณโผล่หน้าเข้าชมรมก็ถือว่าคุณได้พัฒนา 1% แล้วการพัฒนา 1% ซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกลายเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ที่คุณตั้งเป้าไว้ไอ้เจ้า 1% นั้นคุณสามารถชมตัวเองได้ทุกวันเลยชมไปเลยอย่างตอนที่นัดออกกำลังกายเดือนแรกอย่างเงี้ยคือหุ่นมันก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำหนักมันก็ยังไม่ได้ลดแต่เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราทำตัวเองให้ดีขึ้น 1% เรื่อยๆหรือแม้แต่แบบถ้าเกิดเรากำลังฝึกทำช่องทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากมีคนติดตามเท่านี้แล้วระหว่างทางที่เราลงคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือสมมติลงไปสัก10 คลิปมันก็ยังไม่ได้เป้าที่เราตั้งไว้หรอกแต่ว่าการที่เราลงไปเรื่อยๆเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากเขาหรือเปล่าได้เรียนรู้วิธีจัดไฟคลิปต่อไปได้เรียนรู้วิธีการพูดคลิปต่อไปได้เรียนรู้วิธีการตัดต่อเราจะเป็นคนที่มั่นใจขึ้นแน่นอนกว่า day 1 ที่เราเริ่มทำคลิปเพราะฉะนั้นวินัยคือความมั่นใจนัดเชื่อมากตรงนี้ 1% ภูมิใจไปเลยทุกวันจ้ะแล้วก็พ่วงอีกข้อหนึ่งไปเลยนะคะว่าเป็นแบบสิ่งที่พูดใส่ตัวเองก็คือ discipline is self love เหมือนกันพอเรานึกขึ้นได้ว่าบางทีเราก็มีเป้าอะไรที่เราอยากจะทำให้ได้จะเป็นให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือการตั้งเป้าหมายแล้วก็มีวินัยเพื่อไปถึงสิ่งนั้นใช่ไหมและการที่เรามีวินัยการที่เราทำซ้ำไปเรื่อยๆมันก็เหมือนเป็นการรักษาสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองการมีวินัยคือการรักษาสัญญาแล้วเมื่อเราเริ่มทำได้เริ่มมีวินัยติดตัวเรารู้สึกว่าเราเคารพตัวเองมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้นและการที่เราพูดจาดีๆกับตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนดีๆที่ทำให้เราสามารถทำอะไรซ้ำๆต่อไปได้อย่างตอนนั้นนัดขี้เกียจออกกำลังกายใช่ป่ะเพราะว่านั่งตัดคลิปมาประมาณแบบ8-10 ชั่วโมงแล้วมันเหนื่อยแล้วเราก็ไม่อยากจะทำอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าเราปวดหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมานั่งนึกดีๆก็คือร่างกายเราก็อุตส่าห์นั่งทำงานตัดต่อกับเรามาตั้ง8-10 ชั่วโมงไม่อยากพาเขาไปยืดเส้นยืดสายสัก10 นาทีหน่อยหรอทำสักขั้นต่ำของเส้นที่เราขีดไว้ก็ได้สุดท้ายก็เลยพาเขาไปออกกำลังกาย10 นาทีก็คือโผล่หน้าเข้าชมรมออกกำลังกายแล้วก็ทำให้ได้เป็นแบบเส้นสุดท้ายขั้นต่ำ10 นาทีนะคะพอทำได้แบบนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ค่าเฉลี่ยตรงกลางแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่พาตัวเองไปยืดหลังได้อย่างเงี้ยรู้สึกดีมากเลยแล้วก็เทคนิคข้อสุดท้ายนะคะที่จะทำให้วินัยของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็หลายๆคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปก็คือ to do list ปกติเราจะมี to do list ใช่ไหมแต่ว่าการที่เรามี to do list ติดไว้ในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เป้าหมายของเราเป็นจริงได้มากขึ้นนะคะเวลาเราตั้งเป้าเราก็ต้องตั้งว่าเป้าสำเร็จคืออะไรแล้วก่อนที่เป้าจะสำเร็จเราต้องทำอะไรบ้างแต่ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือเราต้องรู้ด้วยว่าตรงกลางเราไม่ควรทำอะไรก็คือที่เรียกว่า to do list นี่แหละซึ่งแต่ละคนก็จะตั้ง to do list ไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็มันก็เหมือนเป็นฟีลว่าเป็นการสร้างขอบเขตให้ตัวเองเพื่อให้เราสามารถทำวินัยได้ง่ายขึ้นอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำซ้ำของเราต่อระบบของเราก็อาจจะต้องคัดเขาให้ไปอยู่ใน to do list แล้วก็ปฏิเสธหรือว่า
ไม่ทำเขาบ้างอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดช่วงนั้นอะเรากำลังออกกำลังกายอยู่แล้ววันนั้นอะเป็นวันออกกำลังกายพอดีแต่ว่าเพื่อนอะชวนเราไปกินชาบูคือจริงๆชาบูมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะมันกินได้นั่นก็กินเราก็อาจจะปฏิเสธเพื่อนว่าวันนี้อาจจะไม่สะดวกนะแต่ว่าเราอาจจะให้ออปชันเสริมเพื่อนได้ว่าหรือว่าเราจะไปแบบนัดพิลาทิสเข้าคลาสด้วยกันไหมแล้วค่อยไปหาอะไรกินต่อกันหลังจากนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าอย่างของนัดเองอย่างเงี้ยมันจะมี to do list ในบางเรื่องอย่างเช่นถ้าเกิดวันไหนเป็นวันตัดต่อนัดจะมี to do list คือห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดมันเป็นอุปสรรคต่อระบบของนัดมากเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนที่นัดตัดต่อคลิปแล้วนัดเผลอไผลได้ออกไปนอกบ้านแบบไปกินข้าวกินขนมขับรถไปนู่นไปนี่นิดหน่อยสักชั่วโมง1 2 ชั่วโมงเนี่ยพอกลับบ้านมามันจะไม่ได้จับคอมตัดต่ออีกเลยคือเหมือนพลังงานและ energy ในโฟกัสของเรามันเปลี่ยนไปแล้วอะมันไม่สามารถมาจดจ่อกับจอแล้วตัดต่อได้อีกแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนั้นนัดก็ตัดต่อไม่เสร็จก็เลยต้องมี to do list ว่าถ้าวันไหนเป็นวันตัดต่อห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดเพื่อระบบการทำงานของเราที่เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะที่เราสรุปรวมการสร้างวินัยแล้วก็เทคนิคที่เราใช้เพื่อสร้างระบบการทำซ้ำประจำตัวแต่แน่นอนว่าจากที่เล่ามาไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดอยากให้ทุกคนได้เอาเทคนิคลองไปปรับใช้กับตัวเองนะคะปรุงรสให้เป็นแบบสูตรเป็นรูทีนประจำตัวเองมากที่สุดให้เราสามารถทำซ้ำได้มากที่สุดมันก็จะฝืนน้อยลงแล้วมันก็จะแฮปปี้มากๆระหว่างทำเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำซ้ำแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย